ายุที่พัดกระหน่ำและฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในอิตาลีนับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตโดยรวมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 29 ราย โดยในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุต้นไม้ล้มทับและหลังคาพังถล่มในขณะที่ถนนหนทางหลายสายถูกตัดขาดเพราะดินถล่มทำให้หลายเมืองถูกปิดกั้นเส้นทางเข้าออกส่วนที่เกาะซิซิลีตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 12 รายนอกจากนี้ป่าไม้ในอิตาลีนะคะยังได้รับความเสียหายจากสภาพอากาศอันเลวร้ายในครั้งนี้โดยทางตอนเหนือของแคว้นเวเนโตมีต้นไม้มากกว่า 14 ล้านต้นที่ถูกกระแสลมแรงพัดจนโค่นล้มด้านสำนักข่าวรอยสเตอร์รายงานโดยอ้างคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่นบอกว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ1 ศตวรรษกว่าที่ป่าไม้เหล่านี้จะฟื้นฟูกลับมาสภาพเดิมในขณะที่ผู้นำแคว้นเวเนโตกล่าวว่ามูลค่าความเสียหายจากเหตุพายุพัดเข้าถล่มพุ่งขึ้นไปสูงเกือบ880 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ